ไปไหนหมดทางหนีแล้วสิมึงฮะ ไอ้หนูใจเย็นนะเว้ยนี่แกดูอะไรซะก่อนฉันเป็นเจ้าหน้าที่นะเว้ย เจ้าหน้าที่แล้วไงเจ้าหน้าที่ก็ตีได้เว้ยเฮ้ย เฮ้ยเดี๋ยวนะเฮ้ยโอ้ยยอมยังยอมแล้วเอาอีกไหม พอแล้วครับพอแล้วยอมแล้วครับยอมแล้วครับพี่ยอมแล้วครับเมื่อกี้ใจร้อนยอมแล้วพี่ยอมแล้ว เด็กบ้าเอ้ยเก่งนักใช่ไหมไอ้แก่ฮะเฮ้ยเฮ้ยฝากไว้ก่อนเนี่ยไอ้หมาไอ้แก่เฮ้ยเราเป็นเพื่อนกันนะขอบใจมากนะบ้านแกอยู่ไหนวะฮะมีเจ้าของไหมเนี่ยนี่สร้อยแกเหรอมาเดี๋ยวใส่ให้นะหล่อไว้มีสร้อยไว้ไปขอบใจมากนะ กลับไปหาเจ้าของนะอ้าวไอ้เพื่อนเลิฟทำไมไม่กลับไปหาเจ้าของล่ะอ้าวนี่ตกลงแกจะไม่ไปไหนใช่ไหมแกจะนั่งอยู่ตรงนี้ใช่ไหมหรือว่าแกไม่มีเจ้าของวะเอาก็เอาวะมาแกชื่ออะไรดีวะไอ้เพื่อนเลิฟมานี่เฮ้ยมานี่มานี่มาโอ้โหน่ารักมากเลยแกนี่มันแสนรู้เลยที่วันเนี่ยเอ้ยเอาวะหมากับคนอยู่ด้วยกันมีพริกกินพริกมีเกลือกินเกลือกันแล้วกันนะเว้ย เอ็งจะไปมีเรื่องกับมันทำไมวะ โถป้านี่พีทนึกถึงป้านะไม่งั้นพีทก็ยิงมันไปละโถคุณพีทน่าจะโทรหาเราสองคนด้วยไม่น่ารีบลงมือคนเดียวเลยโอเคไว้รอบหน้าเว้ย พอเถอะพวกเองอะอดทนอีกหน่อยไม่ได้ยังไงพีทอีกแค่2 วันเนี่ยอายุความคดีป้าเนี่ยก็จะหมดแล้วป้าก็จะกลับมายิ่งใหญ่อีกเหมือนเดิม แล้ววันนี้เก็บค่ายาเด็กมันได้หมดไหม ก็เหลือแต่อีทที่มันหนีไปได้แหละนอกนั้นก็ครบหมดแล้วป้าทุกที่นะมันก็มีพวกขี้ยาอยู่แล้วพีทก็แค่จ้างพวกมันเดินทวงตามบ้านเสียให้มันแค่คนละไม่2 เม็ดแค่นั้นเอง ก็ต้องหากินอย่างนี้ไปก่อนนะ ตอนนี้นะป้าเอเย่นของเราเนี่ยเกือบทั้งหมดอ่ะเขาตกลงกันแล้วนะป้าว่าเขาจะรอของจากเราส่งชื่อแล้วก็ส่งเบอร์กันมาครบแล้วป้า มันต้องอย่างนี้สิวะ ของมีคุณภาพอย่างเนี้ยปิดนานเท่าไหร่ มันก็ยังรอ สั่นเองบุละ เฮ้ยสร้อยหายไป
ไหนวะ นี่จ่าเมื่อกี้ฉันเจอน้องหมานอนอยู่ข้างล่างหน่วยเราด้วยแหละท่าทางจะเชือกนะจ่าฉันเดินผ่านนี่นะกระดิกหางให้ฉันด้วยแหละ อ๋อเพื่อนใหม่เขาไม่นึกเขา มันชื่อนิ่มนวล อ๋อเหรอ ครับ นี่จ่าเลี้ยงหมาด้วยเหรอเนี่ย อ๋อจริงๆไม่ได้ตั้งใจเลี้ยงนะครับ มันอยู่ข้างทาง ผมเดินไปมันก็เดินตาม ผมเดินไปมันก็เดินตาม ผมไล่มันกลับมันก็ไม่ยอมไปครับมันก็ตามผมมา เลยไม่รู้ทำไงเลยเลี้ยงมันไปอะครับ นิ่มนวลกับจ่านึกจ่าเข้าใจตั้งชื่อให้มันคล้องจองกันนะเนี่ย ครับนอนหนูครับนอนหนู ท่าทางจะแสนรู้ทั้งคู่เลยเนาะ ไหนขอมือหน่อยสิสองมือเลยสองมือแสนรู้มาก อู้ใจอี้หมวด นี่คนหน้าตาดีนะไม่ใช่แมวไม่ใช่เป็ดไม่ใช่ไก่ไม่ใช่หมา ทำเหมือนหมามากเลย คือจริงๆ แล้วผมเนี่ยไม่ได้พิศวาสหมาเท่าไหร่หรอกครับคราวนี้เห็นว่ามันเดินตามอ่ะไล่มันก็ไม่ไปเลยสงสารมันเลยก็เก็บมันมาเลี้ยงอะครับอันนี้สงส์ ใช่ ว่าแต่ว่าโอ้นาฬิกาลืมกี่โมงแล้วครับหมวด เดี๋ยวนะ5 โมงอะจ่า โอ้โห5 โมงนี่ใกล้เลิกงานแล้วงั้นผมขอตัวก่อนนะครับหมวด เฮ้ยจ่าจะรีบไปไหนเนี่ย คือผมจะพาไอ้นิ่มนวลไปเดินเล่นแล้วก็จะไปซื้อขนมให้มันกินนะครับขอตัวครับผมไปก่อนดีกว่า โอ้โห โอ้ยนึกแหมพูดมาได้บอกไม่พิศวาสกับหมาที่ตรงเวลานะ กับเพื่อนที่ให้เลทได้เป็นชั่วโมง นี่หมาใครมานอนหน้าหน่วยเราเนี่ย นิ่มนวลเอ้ยได้เวลาจ็อกกิ้งแล้วเอ้าคุณเพิ่งกลับมาเหรอครับเนี่ย ครับจ่าครับนี่ อ๋อเจ้านิ่มนวลนะครับหมาผมเองครับเพิ่งมาอยู่ด้วยกันนะครับ ดูไปนี่ก็ดูเชื่องดีนะครับ โอ้โหคุณเบอร์3อย่าว่าแต่เชื่องเลยครับ แสนรู้อีกต่างหากสั่งให้ทำอะไรก็ทำของนี่กินไม่เลือกเลยครับ ผมกินง่าย ผมคิดว่าแสนรู้อย่างนี้นะครับ ถ้าตายไปเนี่ยเกิดชาติหน้าสงสัยต้องเกิดเป็นคนแน่นอนเลยอะครับ ชื่อนิ่มนวลเหรอครับ ครับผมเบอร์ 5ไง ท่านลองชื่นชมเราแน่เว้ย วันไหนรู้ไหม วันที่เราตายไง ขอโอ้โหเก่งมากเลย เป็นไงครับเบอร์ 5เชื่ออย่างครับว่าไอ้นิ่มนวลนี่มันแสนรู้ครับผมขนาดลูกหัวได้ใช้ จ่าครับ ว่าแต่อะไรเป็นตัวกำหนดล่ะครับว่าสัตว์หรือว่าคนในชาติเนี้ยจะไปเกิดเป็นอะไรในชาติหน้าครับ อ้าว ผมก็ไม่ทราบอะครับเบอร์ 3แต่ผมคิดว่ามันอยู่ที่บุญที่กรรมอะครับว่าตายไปแล้วจะไปเกิดเป็นอะไรอะครับผม ไปเจ้านิ่มนวลเราไปจ็อกกิ้งกันดีกว่าไปออกกำลังกายกัน นี่นะครับจ่า ทำไมครับ ที่สร้อยคอของหมาจ่าเนี่ยทำไมมีเมมโมรี่การ์ดด้วยล่ะครับ ฮะเมมโมรี่การ์ดเหรอครับ ผมก็ไม่ทราบอะครับ ตอนเจอไอ้นิ่มนวลเนี่ยเห็นมันตกอยู่ข้างๆครับ ผมนึกว่าสร้อยคอมันน่ะครับคุณเบอร์ 4ครับ แต่ก็ดีแล้วนะครับ ช่วยเอาเมมโมรี่การ์ดเนี่ยไปตรวจเช็คหน่อยได้ไหมครับเผื่ออาจจะมีข้อมูลของเจ้าของ ผมจะได้นำไอ้นิ่มนวลเนี่ยไปส่งคืนเจ้าของเขาครับ ได้ครับผม ช่วยหน่อยนะครับนิ่มนวลเร็วคุณเบอร์ 4ก็ถอดเดี๋ยวแกจะได้ไปอยู่กับเจ้าของแกไง ไป เร็ว ลุกขึ้น ไปมา ตามมา ไปออกกำลังกายกัน มาทางนี้ เร็วทางนี้เร็ว